สวัสดีครับวันนี้ผมโปโปจะมาแนะนำหรือรีวิววิธีการเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธเพื่อจับคู่กันมือถือและวิทยุเพื่อใช้ฟังก์ชันการโทรเข้าโทรออกครับฟังก์ชันการโทรเข้าโทรออกหรือฟังก์ชันโทรศัพท์นี้จะใช้ในกรณีเดียวคือต้องต่อสัญญาณผ่านบลูทูธกับมือถือเท่านั้นครับสัญญาณเสียงที่ต่อผ่านตัว USB หรือว่าเพื่อชาร์จไฟมือถือตัวนี้ครับไม่สามารถใช้ฟังก์ชันในการโทรเข้าโทรออกได้นะครับเดี๋ยวโปโปจะมาสาธิตหรือสอนวิธีการจับคู่กันระหว่างมือถือแล้วก็เครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเราก็เปิด on สวิตช์รถยนต์ก่อนนะครับแล้วก็เปิด power ที่วิทยุครับแล้วก็มาที่ปุ่ม setup enter ครับให้กดเข้าไปเลยครับเสร็จแล้วเราค้นหาเมนูคำว่า sound setting bluetooth จากปุ่มตรงนี้ครับ sound setting bluetooth ครับแล้วกดsetup enter setup enter เข้าไปครับจะเจอคำว่า initialize ครับผม pairing เราก็กดเข้าไปเลยครับจะเจอคำว่า car audio pass key ที่มี04ตัวแล้วก็วิทยุกำลัง searching อยู่แล้วก็ไปจับที่มือถือเราได้เลยครับกดหาเมนูบลูทูธครับแล้วก็เจอคำว่า hand free นะครับสามารถกด hand free นะครับเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนชื่อภายหลังว่า car audio ครับกดเข้าไปแล้วก็อนุญาตให้สังเกตคำว่าเชื่อมต่ออยู่ครับซึ่งหมายความว่าโทรศัพท์กับตัววิทยุจับคู่กันเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็กดออกทั้ง2เครื่องได้เลยครับคราวนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานการโทรเข้าโทรออกจากตัวเมนูที่พวงมาลัยหรือตัววิทยุตัวนี้นะครับผมถ้าเรากดปุ่มเข้าไปปั๊บจะเป็นการจะใช้เมนูนี้นะครับจะพบครับฟังก์ชันในส่วนของตัว book นะครับก็คือตัวนี้จะเป็น outgoing call phone book จะเป็นรายชื่อของที่อยู่ในมือถือเรานะครับตอนนี้รายชื่อที่อยู่ในมือถือเราครับจะถูกโอนเข้าไปในวิทยุเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เวลาจะโทรออกจากตัววิทยุเราก็เพียงแค่เลือกนะครับจาก2ปุ่มนี้ครับขึ้นลงนะครับเราต้องการโทรหาใครเดี๋ยวผมโทรหาหัวหน้าดีกว่านะฮะอันนี้จะเป็นเบอร์หัวหน้าผมนะครับผมเราก็เพียงยืนยันเบอร์นี้ที่เราต้องการโทรโดยการกด enter แล้วกดโทรออกครับก็จะเป็นการโทรออกผ่านตัวเครื่องเสียงของเราโดยที่ไม่ต้องกดจากตัวมือถือครับฮัลโหลค่ะครับบอสเป็นการเทสมือถือจากภายในรถยนต์ครับขอบคุณมากครับบอสค่ะครับผมนะฮะเวลาเราวางสายเราก็สามารถวางสายจากตัววิทยุหรือที่ตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับนั่นเองง่ายๆครับฟังก์ชันความปลอดภัยในการขับขี่ของเรานั่นเองครับก็จบกันไปในส่วนของการจับคู่ระหว่างเครื่องเสียงแล้วก็มือถือครับฟังก์ชันการจับคู่เนี่ยเราสามารถใช้โฟนได้แล้วยังสามารถเปิดเพลงฟังจากมือถือได้ด้วยนะครับสามารถเปิดเพลงจากมือถือได้เลยมันก็จะถูกโอนไปที่วิทยุนะครับแต่ต้องเปลี่ยนโหมดเพื่อให้เข้ากับนี่ครับเป็นเพลงจากมือถือของเรานะครับคราวนี้เราต้องการเปลี่ยนเพลงก็สามารถเปลี่ยนจากมือถือได้เลยครับนะครับหรือจะเปลี่ยนจากตัวจอก็ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับฟังก์ชันนี้ก็จะสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นถ้าเราใช้ในส่วนของที่พวงมาลัยก็ได้ครับสามารถเปลี่ยนเพลงในมือถือเราได้เลยจากตัวฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดจะเป็นฟัง AM FM นะครับแล้วก็โหมดฟังเพลงในมือถือเราก็จากตรงนี้ได้จะเป็นปุ่มเดียวกันกับโหมดตัวนี้ครับเป็นโหมดวนครับถ้าเราใส่แผ่นไปก็จะเจอแผ่นใส่ USB ก็จะเจอ USB แล้วก็ต่อบลูทูธก็จะเจอบลูทูธครับแล้วก็สามารถรับสายและวางสายจากพวงมาลัยได้เมื่อเราต่อสัญญาณบลูทูธแล้วครับผมเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่เราจะใช้รถยนต์นะครับผมไม่ควรที่จะดึงมือถือขึ้นมาใช้ในขณะที่เราขับขี่นะครับผมเพื่อความปลอดภัยหากลูกค้าสงสัยในเกี่ยวกับการเชื่อมต่อและจับคู่ลูกค้าย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะครับผมสคริปต์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับยังไงฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้โปโปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ